ดีครับทุกคนผมอัสนะครับตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบกระเป๋ามากๆก็มีใช้อยู่หลายใบตามแต่ละโอกาสซึ่งทีเนี้ยพอผมมาทำช่อง YouTube เนี่ยก็เริ่มจะพบเจอปัญหาอย่างหนึ่งการถ่ายวิดีโอเนี่ยมันจะมีพวกอุปกรณ์แกดเจ็ตต่างๆเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นกล้องขาตั้งกล้องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนานานะครับจะต้องใช้กระเป๋าที่มันจุของได้เยอะนิดหนึ่งซึ่งตอนนี้ยังไม่มีนะครับผมพอดีมีแบรนด์หนึ่งจากญี่ปุ่นติดต่อเข้ามานะครับแบรนด์นั้นชื่อว่าแบรนด์ Elecomเป็นผู้ผลิตพวกอ c เซสซอรีต่างๆรายใหญ่ของญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้นะครับคือทาง Elecom เนี่ยได้ติดต่อมาประมาณว่าคุณสนใจที่จะรีวิวกระเป๋าของเราไหมก็เป็นที่มาของคลิปนี้ก็คือผมจะมารีวิวกระเป๋า Elecom Obsoco ใบนี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับก็จะเป็นหน้าตาของกระเป๋า Elecom Obsoco นะครับผมซึ่งจุดเด่นหลักๆของกระเป๋าใบนี้ก็คือออกแบบมาเพื่อเน้นการใช้งานอย่างแท้จริงนะครับมีพวกช่องต่างๆแล้วก็พวกซิปเนี่ยหลายจุดเลยนะครับผมด้านหน้าเนี่ยจะมีช่องที่เป็น Quick Access อยู่2ช่องด้วยกันก็คือบริเวณตรงนี้นะครับเอาไว้ใส่พวกไอเทมเล็กๆอย่างเช่นหูฟังผ้าเช็ดแว่นหรือเป็นสมุดโน้ตเล่มเล็กๆแบบนี้ก็ได้นะครับผมก็ในส่วนของตรงนี้เป็นช่องใหญ่นะครับผมก็จะเอาไว้ใส่พวกสมุดสเก็ตช์ต่างๆนะครับลงไปตรงนี้กุญแจบ้านนะครับบริเวณตรงนี้นะครับเป็นไทพอดเมาส์นะครับเป็นเบลต์ที่ล็อกได้นะครับผมในส่วนของด้านหลังนะครับตรงนี้จะเป็นช่องใส่พวกแล็ปท็อปก็สามารถจุแล็ปท็อปที่มีขนาดได้ถึง15นิ้วอย่างเช่น MacBook Pro เครื่องเก่าของผมอันนี้นะครับใส่ลงไปเลยตรงนี้คือเอาไว้ใส่พวก accessory ได้นะครับแต่ตัวผมเองเนี่ยจะใส่เป็น iPad Pro นะครับก็จะได้ประมาณนี้ทีนี้มาดูในส่วนของ compartment ด้านในกันบ้างนะครับจะเห็นว่ามี organizer ที่แบ่งเป็นช่องเยอะแยะมากมายเลยนะครับตัวนี้ก็คือเอาไว้ใส่พวกอุปกรณ์เล็กๆอย่างเช่นอาจจะเป็นสายชาร์จอะแดปเตอร์อะไรเงี้ยนะครับแยกเป็นส่วนๆเวลาเราหยิบใช้เนี่ยมันจะได้สะดวกมากขึ้นนั่นเองครับถุงมือสำหรับวาดรูปนะครับอันนี้เป็นขาตั้ง iPad แบบพับเก็บได้นะครับจะมีซิปอีก2จุดนะครับก็จะมีตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะใส่ขาวาง iPad เข้าไปนะครับก็จะเห็นว่ายังมีที่ว่างเหลือตรงนี้อีกเยอะเลยก็มีใบนี้นะครับ Accessory Pouch ของ Elecom นะครับผมอันนี้ขายแยกนะครับเอาไว้เก็บพวกอุปกรณ์อัดเสียงต่างๆนะครับ Partition ตรงนี้นะครับเป็นตีนตุ๊กแกครับสามารถจัดวางแบบตามใจเราได้เลยนะครับคือผมจะแยกเป็นอุปกรณ์ accessory ถ่ายวิดีโอนะครับกับอุปกรณ์อัดเสียงแยกเป็น pouch แยกแบบนี้เวลาเราจัดกระเป๋ามันจะง่ายแล้วก็สะดวกกว่านะครับแล้วก็มาถึงฟีเจอร์เด็ดของกระเป๋าตัวนี้นะครับมันจะมีเป็นซิปอยู่ด้านข้างตรงนี้ชึบเราก็จะเปิดเข้าไปหาบริเวณคอมพาร์ตเมนต์ที่อยู่ด้านล่างของกระเป๋านะครับผมดึงไอ้ตัวตรงนี้ออกมานะครับจะเห็นว่ามันจะเป็นพอชอันเล็กๆอีกอันหนึ่งนี่ครับก็จะมีเป็นตัวพาร์ติชันที่เราสามารถทำการคัสตอมไมซ์ได้นะครับผมจะเอาไว้ใส่ตัวกล้องวิดีโอหลักที่ใช้ถ่ายงานก็คือกล้องที่ใช้ถ่ายอยู่ตอนนี้เวลาที่ต้องไปถ่ายงานเนี่ยหยิบตัวพอชนี่นะครับใส่ไว้ในช่องคอมพาร์ตเมนต์ด้านล่างตรงนี้นะครับสำหรับวันไหนที่ผมไม่ได้ถ่ายงานนะครับไอ้ตรงพื้นกระเป๋าเราสามารถรูดซิปเพื่อที่จะขยายความจุของกระเป๋าได้นะครับก็คือจะใช้ในส่วนของที่เก็บตัวกล้องวิดีโอด้านล่างด้วยนะครับเราก็จะใส่ของได้มากขึ้นสำหรับฟีเจอร์อื่นที่น่าสนใจนะครับก็จะมีตัวมินิพอชอันนี้เอาไว้ใส่พวกของจุกจิกเล็กๆนะครับฝาปิดเลนส์กล้องอะไรประมาณนี้ก็ได้ตรงนี้คือ Carry Bar Mouse เอาไปเสียบกับลักเกจใบใหญ่ๆได้นะครับจะได้ไม่ต้องสะพายกระเป๋าใบนี้ครับก็ลากไปทางลักเกจเลยการใช้กระเป๋าที่มีคุณภาพดีเนี่ยมันก็มีข้อดีอยู่ด้วยกันประมาณ3ข้อนะครับผมข้อที่1นะครับก็คือมันจะช่วยปกป้องอุปกรณ์ต่างๆของคุณเป็นอย่างดีนะครับตัวกระเป๋าของ Elecom เนี่ยทำจากวัสดุที่มันสามารถกันละอองน้ำได้ระดับหนึ่งแล้วก็มีการแถมตัวเรนโค้ทที่เอาไว้คลุมกระเป๋าตอนที่เหมือนกับจะต้องฝ่าฝนมาให้ด้วยนะครับผมแต่ถ้าเป็นกระเป๋าที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็เสี่ยงต่อการที่น้ำจะซึมเข้าไปแล้วก็ทำให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ราคาแพงทั้งหลายของคุณเนี่ยเสียหายได้นั่นเองครับเหตุผลข้อที่2นะครับก็คือเรื่องของความสบายเวลาเราสะพายซึ่งกระเป๋าที่ออกแบบได้ดีนะครับเราจะสามารถแบกน้ำหนักได้เป็นปริมาณเยอะแล้วก็สะพายได้เป็นเวลานานนั่นเองครับที่เขาทำมานะครับมันจะมีตัวเหมือนกับเป็นแผ่นนุ่มๆนะครับทำให้เราสามารถสะพายได้อย่างสบายมากขึ้นนะครับไม่ปวดไหล่แล้วก็ยังมีสายที่เอาไว้ปรับ
รัดต่างๆนะครับพวกเบลต์กระชับกับตัวมากขึ้นนะครับก็ลดอาการปวดหลังไปได้ประมาณหนึ่งนะครับผมหัวข้อที่3ก็คือเรื่องของประโยชน์ใช้สอยเราสามารถปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ต่างๆได้อย่างคล่องตัวนะครับมันแบ่งเป็นโมดูลเวลาที่ต้องไปถ่ายงานจริงๆเราก็แค่หยิบกระเป๋าที่แพ็คไว้เรียบร้อยแล้วนะครับใส่เข้าไปใหม่สามารถไปถ่ายงานได้เลยครับไม่ต้องมานั่งจัดกระเป๋าใหม่ทุกครั้งจัดกระเป๋าใหม่ทุกครั้งเนี่ยบางครั้งเราก็อาจจะลืมแบบพวกของเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นเมมโมรี่การ์ดหรือว่าเป็นแบตเตอรี่สำรองอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะดูรายละเอียดของกระเป๋าตัวนี้สามารถเข้าไปดูได้ที่ Official Shopee Store นะครับของ Elecom เองตามลิงก์ที่อยู่ใน description ข้างล่างนี้เลยนะครับผมช่วงนี้มันก็ต้องโดนกักตัวเนาะก็ไม่สามารถออกไปทำงานอะไรข้างนอกได้เลยหวังว่าทุกคนจะยังโอเคกันอยู่นะครับพบกันใหม่ในวิดีโอคลิปหน้านะครับผมวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ